วันนี้มาชวนทำเมนูของอร่อยที่คนรักสุขภาพต้องชอบเค้กโยเกิร์ตบลูเบอรี่หวานน้อยอร่อยมากสูตรนี้รสชาติเบาๆไม่หวานทำจากโยเกิร์ตโลแฟตที่สำคัญส่วนผสมน้อยมากไม่ใส่แป้งเค้กส่วนผสมมีแค่ไข่โยเกิร์ตน้ำตาลเกลือเล็กน้อยและแป้งข้าวโพดเราจะเพิ่มความอร่อยด้วยบลูเบอรี่ได้รสชาติเบาๆเปรี้ยวนิดๆอร่อยลงตัวมากๆใครอยากลองทำเราไปดูวิธีทำกันเลยเริ่มจากการเตรียมพิมพ์เราจะใช้เป็นพิมพ์แบบถอดก้นเป็นพิมพ์ขนาดประมาณ7นิ้วหรือ2ปอนด์เสร็จแล้วเราก็จะวางกระดาษรองอบลงไปตัดให้ใหญ่กว่าพิมพ์กดลงไปแบบนี้ให้กระดาษแนบไปกับพิมพ์จากนั้นก็ใช้กรรไกรตัดขอบที่เป็นส่วนเกินออกขั้นตอนต่อไปเรามาเปิดเตาวอร์มไฟจะอบที่อุณหภูมิ150องศาก็จะวางไฟไว้ที่160องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาโดยใส่ที่วัดอุณหภูมิไปด้วยเพื่อจะได้วัดอุณหภูมิไฟได้แม่นยำขึ้นต่อไปเราก็มาเตรียมวัตถุดิบจะมีแป้งข้าวโพดใช้แค่แป้งข้าวโพดไม่ต้องใส่แป้งเค้กประมาณ50กรัมจากนั้นไปเตรียมน้ำตาลทรายใช้เป็นน้ำตาลทรายเบเกอรี่ประมาณ90กรัมต่อไปมาแยกไข่ใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน4ฟองเลือกใช้เป็นไข่สดใหม่เค้กจะได้ไม่คาวไข่ขาวก็จะได้ตีขึ้นง่ายเสร็จแล้วเราก็มาแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดลงไปในไข่ขาวต่อไปมาเตรียมทำส่วนผสมของไข่แดงก็จะมีโยเกิร์ตใส่เป็นโยเกิร์ตโลแฟตขนาดประมาณ430 ml เทโยเกิร์ตลงไปผสมกับไข่แดงที่เราแยกไว้จากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันจนเนียนใส่เกลือลงไปประมาณ1/8 ช้อนชาแล้วก็คนให้เข้ากันสุดท้ายใส่แป้งข้าวโพดร่อนแป้งข้าวโพดลงไปในส่วนผสมแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันต่อไปเรามาตีไข่ขาวบีบน้ำมะนาวลงไปประมาณครึ่งลูกจากนั้นเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยแล้วทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปโดยแบ่งใส่ 2-3 ครั้งแต่ละครั้งจะให้ห่างกันประมาณ 15-20 วินาทีทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปจนหมดแล้วก็ตีไข่ขาวต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลางแล้วก็ตีด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณ30วินาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศขั้นตอนต่อไปนำไข่ขาวที่ตีได้โดยตัดแบ่งส่วนหนึ่งมาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงแล้วก็คนตะร่อมให้เข้ากันด้วยความเบามือเทส่วนผสมกลับไปในชามไข่ขาวเดิมแล้วก็คนตะร่อมให้เข้ากันอีกครั้งจากนั้นก็นำไปใส่พิมพ์
เทใส่พิมพ์เค้กเสร็จแล้วเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศ จากนั้นเราจะวางบลูเบอรี่ด้านบนจะใช้เป็นบลูเบอรี่แช่แข็ง ก่อนนำมาใช้ให้นำออกมาจากตู้เย็นให้น้ำแข็งละลาย ตักแป้งข้าวโพดลงไปคลุกเคล้ากับบลูเบอรี่แล้วก็นำไปโรยบนหน้าเค้กโดยใส่ปริมาณมากน้อยตามชอบ จากนั้นก็นำเข้าอบกันได้เลย อบที่อุณหภูมิ 150 องศา ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม ใช้เวลาประมาณ 55-60 นาที แนะนำให้เพื่อนๆวางกระดาษให้สูงกว่าที่จะทำเพื่อป้องกันเค้กหล่นออกมาเพราะเขาจะฟูมาก ครบเวลาแล้วนำเค้กออกจากเตาพักไว้ให้เย็น แล้วก็นำไปแช่ในตู้เย็นโดยใช้ฟิล์มถนอมอาหารปิดไว้จะแช่ไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง เค้กที่นำออกมาจากเตาจะยังมีความเด้งๆดึงๆแต่ว่าข้างในเขาสุกแล้วนะคะ เมื่อนำไปแช่เย็นก็จะได้เนื้อเด้งนุ่มกำลังดีเลยค่ะ เค้กที่เราแช่เย็นจนครบเวลาแล้วเขาจะยุบตัวลงเล็กน้อย แต่เนื้อเค้กยังมีความนุ่ม เด้ง เนื้อเนียนละมุนมากค่ะ ถ้าใครติดหวานเหมือนกันจะโรยน้ำตาลไอซิ่งแบบจัดก็ได้ หรือว่าจะราดด้วยน้ำผึ้งหรือว่าคาราเมลก็ตามชอบเลย เพราะเนื้อเค้กที่ได้เขาจะมีความเบาๆ รสชาติอ่อนๆ แต่หอมกลิ่นโยเกิร์ตมากๆ แล้วก็เข้ากับบลูเบอรี่สุดๆเลยค่ะ วิธีทำก็ง่ายทำทานได้บ่อยเพราะใช้วัตถุดิบน้อย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ถ้าใครลองทำแล้วได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกัน คลิปนี้จะต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ